สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับกับ Boy Adventure TAD นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ร้านต้นตาลฟิชชิ่งนะครับจังหวัดสงขลาอำเภอหาดใหญ่ครับผมร้านก็ถือว่าใหญ่พอสมควรนะครับนี่ครับสินค้าของทางร้านนะครับร้านหน้านี่ก็จะเป็นล่อนะครับที่วางโชว์อยู่ในตู้นะครับแล้วก็พวกสาย PE นะครับส่วนด้านในก็จะเป็นคันนะครับผมเจ้าของร้านชื่อพี่มนตรีนะครับถ้าใครที่ผ่านมาแถวหาดใหญ่นะครับผมก็ลองแวะมาดูกันได้นะครับที่ร้านต้นตาลฟิชชิ่งนะครับเจ้าของร้านชื่อพี่มนตรีนะครับผมครั้งแรกผมก็ฝากร้านต้นตาลฟิชชิ่งไว้ด้วยนะครับไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับว่าผมจะพาไปที่ไหนต่อสวัสดีครับ